สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้เรากลับมาพบกับรายการพระเหมาบ้านๆนะคะ500 บาททุกรายการนะคะพี่นะพอดีวันนี้ช่วงเช้าไปดูพระกันมานะคะก็เลยวันนี้มาแบบบ่ายๆเลยนะคะรายการไหนไม่ทราบที่หนูใส่ไม่ทราบที่นะคะพี่แคปรูปมานะสำหรับใครที่มีไลน์นะจ๊ะรายการแรกนะคะก็จะเป็นพระรอดนะคะกุวัดมหาวันวงนี้สวยนะคะนี่ดูดีเลยราคานี้รวมส่งแล้วนะคะรายการถัดมานะคะหนูใส่ไม่ทราบที่แล้วกันเนาะพี่เนาะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะนี่เป็นทรงรูปหยดน้ำนะคะก็จะมีคราบกุความเก่านะแบบนี้เลยนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นพระไม่ทราบที่นะคะนี่รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะนี่อันนี้ลักษณะเนื้อเป็นสีดำนะคะสำหรับในการพระปิดตานะคะข้างหลังก็จะมีอักขระยันแบบนี้นะคะพี่ๆนะหนูไม่แน่ใจนะว่าหลวงปู่จีนหรือเปล่านะโอ้อันนี้ซื้อมาหลักพันนะคะบอกเลยนี่สวยวันนี้หลวงพ่อเงินนะคะมี4รายการนะคะอันนี้รายการที่1นะคะวันนะท่านนะคะก็จะออกมีสนิมแดงขึ้นนะคะแล้วก็มีเขียวอมเหลืองนะนี่หนูใส่ชื่อรายการแล้วกันนะคะนี่น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะรายการที่1นะคะนี่ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการที่2นะคะถัดมาเป็นรายการที่3นะคะที่3นี่น่าจะเป็นห้วยเขนนะคะโอ้พระช่วงนี้นะคะติดตามช่องหนูไว้นะคะเพราะว่าหนูก็จะมีราคานี้นะคะราคาหลักร้อยนะราคา500 600 700นะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น500 บาทนะคะให้ราคาเหมาๆนะคะเพราะว่าหนูต้องการโละหน้าพระนะคะก็เอาทุนไปซื้อพระใหม่นะคะอันนี้รายการที่4นะคะก็เลยจัดโปรแบบล้มมวยนะล้มมวยจริงๆเลยไม่ทราบที่นะคะถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อใหญ่นะคะนี่ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่นะถัดมานะคะก็จะเป็นรายการเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยทิมนะคะนี่เหรียญเนื้อทองแดงนะคะลมดำนะคะนี่เสียงหนูมันจะเป็นหวัดนะคะก็ต้องขอประทานอภัยนะเสียงมันอื้ออึงนะคะพี่นะถัดมานะคะก็จะเป็นไม่ทราบที่เนาะนี่อันนี้วันนะองค์พระนะคะก็จะมีคราบนะคะขี้ตะกันขึ้นนะตะหนิมเขียวนะพี่นะตะหนิมเขียวเหลืองอมเขียวเป็นแบบนี้นี่เองนะคะผิวนะเหมือนเป็นพระกิ่งนะคะพระล่วงนะคะพระล่วงนี่สนิมแดงขึ้นนะคะพระร่วมสนิมแดงเนาะ
รายการถัดมานะจ๊ะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นรายการหลวงพ่อพรหมนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะรายการนี้ไม่ทราบที่นะคะอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะวัดท่าหลวงนะคะเหรียญหล่อโบราณนะคะก็จะเป็นจอบหลวงพ่อเพชรนะคะถัดมานะคะหลวงพ่อจาดนะคะเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะนี่โอ้โหเราจะเห็นเส้นขอบตัดชัดๆแบบนี้นะคะพี่นะด้านหลังนะคะยันลึกๆสวยๆนะคะนี่ใบหน้าตาจมูกปากนะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะอันนี้ไม่ทราบที่นะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะเก่าๆแบบนี้นะพิมพ์ค่อนข้างลึกนะคะพี่นะใบหน้านะคะเกรดนะนี่หูซ้ายขวาต้อแขนเข่านะคะถัดมานะจ๊ะจะเป็นรายการเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะอันนี้บอกเลยว่าซื้อมาหลักพันนะคะแน่นอนนะคะนี่หน้าเหรียญเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นรายการหลวงพ่อโตขอโทษนะพี่นะไปหลวงพ่อโตแล้วนะพระสมเด็จนะพี่นะเป็นพระสมเด็จนะคะนึกถึงสมเด็จพุทธจารย์โตเป็นหลวงพ่อโตเลยนะคะถัดมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี่เหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะอันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ค่ะหนูใส่ไม่ทราบที่เนาะอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะถัดมานะคะก็จะเป็นรายการพระไม่ทราบที่นะคะอยู่ในกรอบน่าจะเป็นเหมือนเตรียมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะถัดมานะคะก็จะเป็นรายการเดี๋ยวน้องขอดูนะคะหนูใส่ไม่ทราบที่ดีกว่าถัดมานะคะก็จะเป็นรายการหลวงพ่อเขียนนะคะเหรียญหลวงพ่อเขียนนะนี่พระปิดตานะคะไม่ทราบที่นะเป็นเนื้อผงใบลานนะคะ
รายการถัดมานะคะก็จะเป็นรายการพระเดี๋ยวสักครู่นะคะเป็นพระวัดสวนดอกไม้นะคะเป็นรุ่นพิเศษนะคะแคปรูปมานะจ๊ะแคปรูปมาหลวงปู่เอี่ยมโอ้ยอันนี้หน้าเหรียญเป็นเนื้อกระไหลทองนะอยู่ในกรอบนะอันนี้ก็เรียนตามตรงนะพี่นะซื้อมาหลักพันนะคะบอกตรงหนูรวบมาเลยนะวันนี้รวบเลยรวบแล้วเรียงรวบแล้วเรียงนะก็คือตั้งใจให้ลูกค้านะนี่ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการนางพญานะคะนางพญาเนี่ยเป็นพิมพ์เล็กเข่าตรงนะคะอันนี้ไม่ทราบที่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะนี่เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะอันนี้เป็นรายการพระปิดตานะคะปิดตาพิมพ์น่าจะเป็นข้าวต้มมัดนะคะรายการถัดมานะจ๊ะก็จะเป็นหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะคะอันนี้หน้าเหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่นะเนื้อทองแดงนะนี่พิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะก็หนูก็ให้ในไลน์นี้ไลน์เดียวนะคะพี่นะที่500นะหลังจากนั้นก็วนมาอีกทีหนูก็อาจจะไม่ได้ขายราคานี้นะคะอันนี้เป็นพระปิดตานะวัดยานนาวานะคะพระปิดตานี่ด้านล่างมีต่อโค้ดด้วยถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อจ้อยนะคะอันนี้ไม่ทราบที่นะคะถัดมานะคะก็จะเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะจอบใหญ่นะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะจอบมีองค์เดียวนะคะวันนี้นะคะนี่ใครอยากได้พระหลวงพ่อเงินนะพี่นะไปคล้องนะคะในราคาหลักร้อยนะราคาแบ่งปันนะคะพี่ๆค่ะเชิญติดตามช่องนี้ไว้นะคะมีพระหลากหลายเกจินะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะพระในราคา500 บาทนะหนูเคยลงพระ200-300ก็เคยลงนะก่อนหน้านี้นะคะเพราะว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งอยากได้นะหนูก็จัดให้แล้วนะคะอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อสุดนะวัดกาหลงนะคะอันนี้น่าจะเป็นหนังเสือไฟนะคะนี่คนป่วยคนแก่ลูกเด็กเล็กแดงนะพี่นะหรือเราเองก็ได้นะป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะสิ่งไม่ดีนะพี่นะนี่อันนี้พระครูอาจารย์สุนทรนะคะวัดโคกเพรานะคะนี่ออกปี19นะพี่นะเหรียญออกปี19เนาะรายการถัดมานะคะนี่ไม่ทราบที่ลาหูนะคะกะลาแกะพระครูวิราชแดงนะคะ
รายการสุดท้ายนะคะไม่ทราบที่แล้วกันเนาะรายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะแจ้งก็ได้นะพี่นะอยู่ในกรอบนะคะพระครูสุนทรอะไรสักอย่างนะพี่นะกิจโกศลนะที่หนูอ่านตามหน้าเหรียญนะคะก็ท้ายคลิปนะคะใครปิดพระนะคะน่าจะเป็นจัดส่งพรุ่งนี้ที่บ้านมีงานบุญเลี้ยงพระนะคะไปรษณีย์ปิดนะหนูขออนุญาตนะคะจัดส่งเป็นวันจันทร์พร้อมกันทีเดียวนะพี่นะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะจ๊ะสวัสดีจ้า